มาต่อที่ดอกหางนกยูง EP ที่4เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ถักช่วงลายที่3นับแบบนี้นะ1 2 3นี่คือช่วงลายที่3ในดอกหางนกยูงจะมีพัดแถวแรก5ตัวเห็นไหม1 2 3 4 5เราจะจบแถวนี้ปกติต้องจบด้วยโซ่3แบบฝั่งนี้นะแล้วก็มา X หรือ C ดึงผ่านตรงจุดเริ่มต้นใช่ไหมคะแต่ในแถวนี้เราจะจบงานด้วย F แล้วก็ปักลงไปตรงจุดเริ่มต้นตรง X ของแถวที่แล้วนะปลด2ปลด2 F ตัวนี้ก็คือแทนโซ่3เหมือนฝั่งนี้ค่ะแล้วให้เราพลิกงานนิดนึงเราจะต่ายโซ่นะคะเราจะต่ายโซ่ย้อนสอนมาถึงจุดตรงนี้นะตรงจุดกึ่งกลางของโซ่5เนี่ยดึงผ่านครั้งที่1ครั้งที่2นี่นะคะพอครั้งที่3ให้เรา X ลงไปนี่ค่ะ X ลงไปด้านหน้าหมุนกลับมานะนี่เราจะจบงานแบบนี้ทีนี้เราก็จะมาทำการแบ่งชิ้นหน้าหลังแล้วก็แขนซ้ายขวานะคะเสื้อตัวนี้ทั้งหมด16ดอกเราจะทำชิ้นหน้าหลัง5ดอกแล้วก็แขนซ้ายขวาข้างละ3ดอกนะคะวิธีนับก็ง่ายๆเลยค่ะ1 2 3นับตรงนี้มาด้วยนะคะปักตรงนี้1 2 3เห็นไหมคะ3ดอกจากนี่มานี่เราก็ใช้จุดเริ่มต้นนี่แหละค่ะมาร์กตรงนี้ไว้ด้วยนี่มาร์กติดแบบนี้เลย1 2 3สำหรับแขนนะคะแล้วก็พับแบบนี้เลยค่ะเนี่ยเราได้แล้วทีนี้เราก็พับครึ่งแบบนี้เราได้แขน1 2 3เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะต่อไปเรานับเนี่ยชิ้นหน้าหลังประกบกันแบบนี้1 2 3 4 5เราได้5เราปักตรงนี้เลยตรงโซ่5นี่เห็นไหมคะเนี่ยอันนี้คือชิ้นหน้าหลังนะคะแปะไว้เลยนี่นะคะหน้า5ดอก1 2 3 4 5ด้านหลังก็1 2 3 4 5เท่ากันค่ะที่เหลือก็จะเหลือ3ดอกไว้ทำแขน1 2 3เห็นไหมคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มถักตรงจุดที่เราค้างไว้ที่เราต่ายโซ่กลับมาตรงโซ่5นี่นะคะเราจะถักงานวนเป็นวงกลมรอบตัวค่ะซึ่งเสื้อตัวนี้เราจะทำใต้วงแขนข้างละ1ดอกนะคะเพื่องานเราเวลาใส่แล้วมันจะได้ใส่สบายใส่ไม่ลังค่ะแถวต่อไปนะคะมันก็จะตรงกับแถวนี้ F 5ตัวโซ่3ใช่ไหมในพัดก็จะมี1 2 3 4มีพัด4ตัวนะคะก่อนอื่นเราจะถัก F 5หลักลงไป X ตัวนี้แทนโซ่1ละเราก็ถักไปอีกโซ่2แทน F หลักแรกนะคะแล้วก็ F ลงไปที่เดิมอีก4ตัวรวมกับโซ่ก็เป็น5F 5หลักขั้นด้วยโซ่3 1 2 3เห็นไหมคะทีนี้ใต้วงแขนเราจะถักเพิ่มข้างละ1ดอกเราจะใช้เป็นห่วงนะคะแทนพัดค่ะเราจะใช้7ห่วงแทนตรงไหนก็คือแทนตรงนี้ค่ะจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4ที่5ที่6ที่7นะคะตรงนี้ไม่เกี่ยวเพราะว่าเราจะใช้โซ่3แล้วก็ไปฝั่งนู้นเลยนะหลังจากที่เราได้โซ่3เสร็จแล้วเอามือจับไว้ค่ะห่วงแรกวิธีขึ้นก็จะเหมือนตรงขึ้นงานคอเสื้อนะเราจะถักเป็นห่วงเลย1 2 3 4เราจะใช้โซ่4 F ปักลงไปตรงมือจับไว้นี่ค่ะดึงขึ้นมาปลด2ปลด2นี่คือแทนห่วงแรกห่วงต่อไป1 2 3 4 F แทงลงไปนี่คือห่วงที่2 1 2 3 4 F ลงไปถักแบบนี้ให้ได้7ห่วงค่ะ
เราได้ครบ7ห่วงเราก็ถักโซ่3 1 2 3แล้วก็ F แบบนี้ค่ะ5ครั้งลงในจุดที่เรามาร์กไว้ F ลงไป5ครั้ง1 2 3 4 5ปลดตรงนี้ออกเลยก็ได้ค่ะเหลือไว้แต่ตรงจุดเริ่มต้นเนาะจะได้ถักง่ายๆใต้วงแขนเราก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะเราก็จะได้1ดอกขึ้นตรงนี้ตรงห่วง7ห่วงตรงนี้ก็คือแทนพัด4ตัวนะคะมาฝั่งนี้ก็ถักลายปกติไปเลยเราก็มาดูลายของเราต่อไปก็จะเป็นโซ่3 1 2 3แล้วก็ไปปักตรงหลักที่3ในหางนกยูงนะคะหางนกยูงเราจะมี4พัด1 2 3 4ปักลงไปค่ะ F 5หลักถักตามปกติเลยนะตามลายไปเลย3 4 5แล้วก็มาปักลงบนหลักที่3ของพัดตัวที่แล้วพัดตัวที่2 F 5หลักลงไป1 2 3 4 5 x ลงบนหลักที่3ของแถวที่แล้วพัดตัวที่3 F 5หลักลงไปกึ่งกลางเลยแล้วก็ปัก x บน F หลักที่3พัดตัวที่4 F 5หลัก1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงไปบนหลักที่3จะมาฝั่งนี้ฝั่งตัวขยายก็ทำแบบนี้เลยค่ะถักตามลายปกตินะก็คือโซ่3แล้วก็ F 5หลักลงในนี้ค่ะตรงโซ่3เหมือนเดิมนะที่ว่าตรงนี้ถักลงไปในห่วงเลยก็เพราะความแข็งแรงนะคะมันอยู่ใต้รักแร้เนาะทีนี้เราก็กลับมาปักลงในโซ่3 F 5ตัวนะคะเพื่อความสวยงามเห็นไหมคะมันก็จะอยู่เป็นพัดสามเหลี่ยมอันตัวนี้ลงไปในห่วงมันก็จะแตกเห็นไหมคะมันจะสวยกว่ากันเนาะแต่ถ้าใครชอบแบบนี้ก็ถักไปในห่วงเลยไม่ว่ากันนะคะจะขึ้นหางนกยูงลายถัดไปก็โซ่3แล้วก็ x ลงบนหลักที่3แล้วก็เริ่มพัดตัวที่1ที่2ที่3ที่4นะคะถักวนรอบจนมาถึงจุดที่เรามาร์กไว้เราจะมาทำใต้วงแขนให้ดูอีก1ครั้งค่ะฝั่งนี้เราได้ถักจากใต้วงแขนฝั่งนี้ยาวมาจนถึงจุดที่เรามาร์กไว้อีกฝั่งหนึ่งนี่เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะก็คือโซ่3แล้วก็มาทำ F 5หลักลงไปลืมบอกคนที่ไม่ต้องการเพิ่มใต้วงแขนคุณจับมุมชนมุมเลยนะคะพอ F 5หลักแล้วให้คุณแทงนี้เลยมุมนี้แล้วก็ไปตักเอาโซ่5ฝั่งนี้ดึงขึ้นมาแล้วก็ทำ F ลงไป5หลักปกติเลยนะสมมุตินะ3 4 5แล้วก็โซ่3แล้วก็ขึ้นหางนกยูงฝั่งนี้เลยนี่นะคะใต้วงแขนคุณก็จะไม่มีห่วงแบบนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเพิ่มดอกใต้รักแร้ให้ทำแบบนี้ไปเลยนะมุมชนมุมไปเลยหรือคุณจะแบ่งงานสมมุติอันนี้16ดอกใช่ไหมคุณแบ่งแขน4หน้าหลัง4นะคะทั้งหมดก็จะเป็น4 4 16ก็จะได้16ดอกคุณก็จะได้แขนที่กว้างขึ้นนะคะวางงานก็แบบนี้2 4ปักตรงนี้แขนคุณก็จะอยู่ระดับนี้ค่ะด้านหน้าอีกคุณก็จะได้ไซส์เล็กหรือไม่ก็ตัวนี้16ดอกให้คุณตัดออก2ดอกคุณก็ทำ14ดอกได้นะคะก็แบ่งแขนแบบนี้ได้แล้วก็มาเพิ่มใต้รักแร้เอาเหมือนตัวนี้นะงานถักไม่มีอะไรตายตัวค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำตรงจุดฝั่งนี้เหมือนกันทั้ง2ข้างนะคะ
โซ่3 F ลงไปในห่วงนี้5 ครั้งแล้วแทงลงไปในห่วงเลยนะคะใต้รักแร้งานเราจะได้แข็งแรง F 5 หลักโซ่3เอามือจับไว้แล้วก็เริ่มทำห่วงไป7 ห่วง1 2 3 4 F ลงไปตรงมือจับไว้ห่วงที่1 1 2 3 4ห่วงที่2 1 2 3 4ที่3 4 5 6 7ตามด้วยโซ่3แล้วก็ให้ F 5 หลักลงไปในห่วงที่เรามาร์กไว้ฝั่งนี้ค่ะตรงนี้ก็ปลดออกได้เลย F ลงไป5 หลัก1 2 3 4 5ใต้วงแขนของเราก็จะเหมือนกันทั้ง2 ข้างแบบนี้ค่ะขึ้นหางนกยูงฝั่งนี้โซ่3 X ลงบน F ตัวที่3ของแถวที่แล้วก็เริ่มทำพัด4 ตัวค่ะด้วย F 5 หลักX ลงไปตัวที่2X ลงไปเราได้พัดครบทั้ง4 ตัวโซ่3แล้วก็มาทำ F 5 หลักลงในโซ่ที่3ของแถวที่แล้วจะขึ้นนกยูงตัวต่อไปก็โซ่3 X X ลงหลักที่3นี่นะคะให้ทำแบบนี้เวียนรอบไปจนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดเริ่มต้นค่ะเราได้ถักวนจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ C ดึงผ่านตรงโซ่3ตรงขึ้นงานดึงผ่านจบงานแถวนี้แถวต่อไปมันก็จะตรงกับแถวนี้ก็คือ F 3 หลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่3 F 3 หลักลงที่เดิมแล้วก็โซ่3พัดก็จะเหลือ3 ตัวนะคะในแถวนี้ก่อนอื่นเราก็เลื่อนห่วงเข้ามาตรงกลางก่อนตรงหลักที่3นะคะดึงผ่านขึ้นโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปอีก2 ครั้งรวมกับโซ่ก็เป็น3 หลักขั้นด้วยโซ่3 F 3 หลักลงที่เดิมต่อไปเราจะถักลงในห่วงนะคะอย่างที่บอกแถวนี้ก็จะเหลือพัด3 ตัวขั้นด้วยโซ่3ก่อนระวังงานบิดนะคะเราจะถักด้านโซ่ดูเด้อด้านโซ่ปัก X ลงไปในห่วงแรกทีนี้ห่วงตัวที่2เราก็จะทำพัดลงไปด้วย F 5 หลักลงไปในห่วงเดิมนะคะห่วงที่2เนี่ย3
5แล้วก็ปัก x ลงห่วงถัดไปในห่วงถัดไปทำ f 5 หลักเป็นพัดตัวที่2 3 4 5แล้วก็ x ลงในห่วงถัดไปพัดตัวที่3 f 5 ตัวลงไปในห่วงถัดไป3 4 5แล้วก็ x ลงในห่วงสุดท้ายใต้ลงแขนเราก็จะมีพัด3 ตัวนะขึ้นฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมค่ะโซ่3แล้วก็มาทำแบบนี้ก็คือ f 3 หลักขั้นด้วยโซ่3ลงในหลักที่3ของแถวที่แล้ว1 2 3ขั้นด้วยโซ่3 f 3 หลักลงที่เดิม1 2 3จะขึ้นในหางนกยูงโซ่3 x ลงบนหลักที่3ของแถวที่แล้วแล้วก็เริ่มทำพัดด้วย f 5 หลัก1 2 3 4 5 x ลงบนหลักที่3พัดตัวที่2 f 5 หลัก1 2 3 4 5ปัก x ลงบนหลักที่3พัดตัวที่3 f 5 หลักx ลงหลักสุดท้ายนี่ก็จะมีพัด3 ตัวนะคะพอมาถึงช่วงตรงลายขยายตรงนี้ก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละค่ะด้วยโซ่3แล้วก็ f 3 หลักขั้นด้วยโซ่3 f 3 หลักลงที่เดิมแล้วก็ปิดหางนกยูงนะคะทีนี้เราก็จะถักวนไปค่ะโดยรอบเดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูอีกครั้งในฝั่งนี้นะคะเราถักจนมาถึงใต้วงแขนฝั่งนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูอีกครั้งนะคะโซ่3 f 3 หลักลงไปในหลักที่3ของแถวที่แล้ว1 2 3ขั้นด้วยโซ่3 f 3 หลักลงที่เดิมแล้วก็โซ่3ดูงานนะคะเราจะถักในด้านโซ่ระหว่างงานบิดค่ะด้านโซ่ลงไปลำตัวให้เรา x ลงในห่วงแรกแล้วก็ทำพัดด้วย f 5 ตัวลงในห่วงถัดไปพัดตัวที่1 4 5 x ลงในห่วงถัดไปพัดตัวที่2ด้วย f 5 หลักลงในห่วงถัดไป2 3 4 5 x ลงในห่วงถัดไปพัดตัวที่3ลงในห่วงถัดไป1 2 3 4 5แล้วก็ x ลงในห่วงสุดท้ายก็จะได้พัด3 ตัวใต้รักแร้เหมือนกันทั้ง2 ฝั่งนะคะจะขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ f 3 ตัวลงในหลักที่3ของแถวที่แล้วขั้นด้วยโซ่3 f 3 หลักลงที่เดิม
โซ่สามแล้วก็ปักลงในโซ่สามของแถวที่แล้วแล้วก็ทำหางนกยูงด้วยพัด3 ตัวค่ะถักเวียนรอบจนจบแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบงานค่ะเราได้ถักจนมาสุดแถวจบแถวนี้ด้วยโซ่3 ดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มงานนี่นะคะในแถวต่อไปก็เริ่มทำง่ายแล้วทีนี้เราก็มาดูมันตรงกับแถวนี้ใช่ไหมแล้วก็ F 5 หลักโซ่3 x ลงในโซ่3โซ่3 F 5 หลักตรงพัดก็จะเหลือ2 พัดนะคะเราเลื่อนงานขึ้นมากึ่งกลางตรงนี้ขึ้นด้วยโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปอีก4 หลักรวมกับโซ่เป็น5โซ่3 x ลงในโซ่3โซ่3ฝั่งนี้ก็ทำ F 5 หลักลงใน F หลักที่2ของแถวที่แล้วโซ่3ใต้รักแร้ก็ x ลงไปบนพัดหลักที่3แล้วก็ทำพัด2 หลักลงสับว่างด้วย F 5 ครั้ง1 2 3 4 5 x ลงบน F หลักที่3ก็พัดตัวที่2 F 5 หลักลงไปสับว่าง3 4 5 x ลงไปบนหลักที่3นี่นะใต้รักแร้ก็จะมีพัด2 ตัวจะขึ้นฝั่งนี้โซ่3แล้วก็ F 5 ครั้งลงใน F หลักที่2ของแถวที่แล้วตามด้วยโซ่3 x ลงในโซ่3ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ F 5 ตัวแบบนี้ค่ะลงในหลักที่2ของแถวที่แล้ว3 4 5โซ่3แล้วก็ x ลงพัดตัวแรกแบบนี้แล้วก็ปิดหางนกยูงนะคะ2 หลักตรงตัวขยายก็ทำเหมือนเดิมแถวนี้ง่ายค่ะทำเวียนรอบไปจนสุดแถวฝั่งนี้ใต้รักแร้ฝั่งนี้ก็มีพัด2 ตัวใต้รักแร้เหมือนกันนะคะทำเหมือนกันเลยทีนี้จนสุดแถวเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบงานค่ะเราได้ถักวนรอบจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานแถวนี้ด้วยโซ่3 ดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นในแถวต่อไปเราก็มาดูตรงกับแถวนี้นะ F 5 หลักโซ่3ขั้นได้ F 7 หลักทำฐานดอกต่อไปนะคะจะผุดขึ้นระหว่างกลางเลื่อนห่วงเข้ามาก่อนเลื่อนห่วงเข้ามาถึงหลักที่3ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมแทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปที่เดิม4 หลักรวมกับโซ่3ก็เป็น F 5 หลักนะคะโซ่3 x ลงในโซ่3ทำฐานกลีบด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็มา x ลงโซ่3ฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งนี้โซ่3แล้วก็ F 5 หลักปักลงบนหลักที่3ของแถวที่แล้ว4 5จะขึ้นหางนกยูงตรงนี้ทำโซ่4แล้วก็ปิดหางนกยูง
1 2 3 4 x ลงไปบนหลักที่3ตรงพัดตัวแรกนะคะแล้วก็ทำ f 5 หลักลงกึ่งกลาง1 2 3 4 5แล้วก็มา x ลงหลักที่3ของฝั่งนี้นี่นะหางนกยูงก็จะถูกปิดต่อไปจะขึ้นลายใหม่ก็ทำแบบเดิมกับฝั่งนี้เลยนะโซ่4 f 5 หลักลงหลักที่3ของแถวที่แล้ว2 3 4 5โซ่3 x ลงในโซ่3โซ่7 1 2 3 4 5 6 7 x ลงฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้โซ่3 f 5 หลักลงบนหลักที่3 1 2 3 4 5ปิดดอกนกยูงโซ่4 x ลงพัดตัวแรกบนหลักที่3แล้วก็ f 5 หลักx ลงบนหลักที่3ของพัดตัวฝั่งนี้จบนะคะนี่ค่ะพอถึงช่วงลายต่อไปเราก็ถักแบบนี้ค่ะวนรอบตัวเลยนะจนมาถึงรักแร้ฝั่งนี้ก็ทำเช่นเดิมเหมือนเดิมทุกประการค่ะวนรอบตัวแล้วก็มาจบงานตรงนี้ค่ะเราได้ปิดดอกหางนกยูงครบทุกดอกจนมาถึงจุดเริ่มต้นจบงานแถวนี้ด้วยโซ่4แล้ว C ดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นนี่นะคะในแถวต่อไปมันก็จะตรงกับแถวนี้เห็นไหมก็คือพอ2 คอลงในโซ่7 9 ครั้งแล้วก็เริ่มขึ้นหางนกยูงดอกใหม่ตรงนี้นะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีก1 ครั้งค่ะเลื่อนห่วงมาก่อนลายมันก็จะซ้ำๆแบบนี้นะคะทั้งตัวเลยเนี่ยเลื่อนขึ้นมาตรงถึงตรงหลักที่3แล้วก็เริ่มขึ้น f 5 หลักขั้นด้วยโซ่1โซ่3แทนพอ1 คอหลักแรกแล้วก็ทำอีก4 ครั้งลงที่เดิมขั้นด้วยโซ่1แล้วก็เริ่มทำพอ2 คอหรือพันเข็ม2 ครั้งลงในโซ่7ปลดทีละ2 9 ครั้งเราได้ครบ9 หลักขั้นด้วยโซ่1แล้วก็ f 5 หลักลงหลักที่3ฝั่งนี้เลยนี่นะคะดอกใหม่ก็จะขึ้นตรงนี้พอมาถึงตรงนี้เราก็มาดูโซ่3ก่อนแล้วก็ทำห่วงด้วยโซ่5 3 ห่วงบนหัวหางนกยูงตรงนี้1 2 3เว้น1 หลักค่ะปักลงหลักที่2 x ลงไปโซ่5 x ลงไปในหลักถัดไปห่วงแรกโซ่5 x ลงไปห่วงที่2โซ่5ห่วงที่3นะคะก็ x ลงไปในหลักสุดท้ายเราก็จะได้3 ห่วงเล็กๆอยู่บนปลายยอดตรงนี้นะคะมาฝั่งนี้ก็ copy ฝั่งนี้ได้เลยโซ่3 1 2 3แล้วก็ทำ f 5 หลักลงบนหลักที่3ของแถวที่แล้ว
1 2 3 4 5 โซ่1แล้วก็พอ2คอ9หลักลงในโซ่7นี่ค่ะทำให้ดูคร่าวๆนะต่อไปก็ Copy ลายที่เคยถักมาแล้วนะคะนี่นะคะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ส่วนความยาวนะคะก็ให้ถักตามความต้องการเลยคนถักก็จะถักเลยสะโพกขึ้นมานิดนึงนะคะไว้เจอกันใน EP หน้าเราจะมาเก็บริมชายตอนได้ความยาวตามต้องการแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ